เราจะมารีวิวต่อเนาะพาร์ทก่อนนะคะมันไม่ได้อะก็เลยมันดับไปก่อนแบตหมดก็เลยมันดับเนาะแล้วตอนนี้ก็จะมาทำต่อนะครับมาทำต่อพอดีเลยวันนี้นะคะเราจะทำคลิปเหมือนแกล้งแมวนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเชิงว่าแกล้งเนาะแล้วมันเหมือนแกล้งแมวนะก็อาจจะมีหลายพาร์ทแล้วก็ไม่ได้ทำเป็นพาร์ทหรอกเนาะนะคะเรามาดูต่อนะคะนี่อันนี้คือเป็นอันที่สองที่เราเปิดนะคะอยากได้หรอไม่มีใครให้หรอกบางคนก็ต่างอยากได้นะเห็นไหมโอ้มุมนี้สวยมากโอเคดูอีกอันนึงนะอ้าวมันอาจถือกล้องยากนะเพราะถือกล้องไม่เป็นแล้วก็บอกไปแล้วนะอาจจะมองไม่ค่อยดีนะเราก็รีวิวเป็นเสร็จกันหมดแล้วนะคะเราจะมาแกล้งแมวกันแกล้งตัวเดียวพอนะแกล้งตัวไหนดีล่ะเดี๋ยวของพวกนี้นะคะยังไม่เก็บแล้วก็จะคิดว่าจะแกล้งอะไรดีก่อนจะเหยียดแล้วนอนหน้าทีวีเลยเราไม่แกล้งน้องเขาหรอกเราจะมารีวิวประวัติน้องเขาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเราจะมาบอกว่านะคะใครนะนั่นก็คือแมวชื่อว่าเงินทองน่ารักไหมเงินทองหลับอยู่นะอันนี้เราไม่ได้ซื้อที่ไหนนะเก็บได้ก็น้องเขามาเลี้ยงไม่มีใครเลี้ยงเลยก็เลยเอาเงินทองมาเลี้ยงแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูแมวตัวต่อไปกันเลยนี่ค่ะเห็นพอดีเลยนาใส่รองเท้าแป๊บนี่นะคะอยู่นอกบ้านค่ะจะให้ดูเลยเราไม่ได้มารีวิวบ้านอะไรเลยนะนี่มาบอกกันว่าแมวตัวนี้นี่หยุดเดี๋ยวนี้ชื่อว่าพลอยนะคะหรือเราเรียกฉายาว่าไม่บอกดีกว่าชื่อว่าพลอยอันนี้นะคะมีคนนำให้หน้าตามันน่ารักอยู่นะว้ายตายแล้วเราต้องไปชาร์จแบตนะแต่วันนี้เรามีธุระต้องไปขายของนะก็เลยว่าถ้าพาร์ทสองก็อาจได้น้อยหน่อยนะเดี๋ยวไปซื้อของดีไหมเดี๋ยวกลับมานะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวบ้านนี้ไหมไม่เอาดีกว่าเราจะลงวันนี้นะคะ2 คลิปเลย
วันนี้2 คลิปนะ ก็ถ่ายวันนี้ลงวันนี้2 คลิปเลยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าต้องทำอะไรมากมาย ก็ลง2 คลิปก็เป็นคลิปต่อกันนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะ อาจจะลงช้าหน่อยนะขอโทษที